กระดาษเขียนด้วยลายมือแผ่นเดียวถูกยื่นข้ามเคาน์เตอร์ร้านอาหารย่านเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาคนที่ยื่นเป็นผู้หญิงวัยกลางคนพูดไม่ค่อยชัดทำมือชี้ไปที่กระดาษให้อ่านเอาเองข้างหลังมีลูกยืนรออยู่อีก2 คนในกระดาษแผ่นนั้นไม่ได้ขอเงินไม่ได้ขอที่พักไม่ได้ขอค่ารถขอแค่ข้าวสารกับข้าวไปทำกินกับลูกเพราะทำงานมาทั้งเดือนแล้วไม่ได้ค่าแรงสักบาทเท่าแก่หายไปพร้อมเงินทั้งก้อนต้นเรื่องที่แชร์กันมาจากคลิปที่ทางร้านโพสต์ลง TikTok ก่อนที่สำนักข่าวจะเก็บไปรายงานต่อในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปี 2568 และคนดูแทบทั้งประเทศก็ไปสะดุดที่จุดเดียวกันหมดคือตอนที่เจ้าของร้านอ่านกระดาษจบแล้วไม่ถามอะไรต่อเลยแม้แต่คำเดียวเดินเข้าครัวทันทีคำถามคืออะไรในกระดาษแผ่นนั้นทำให้คนแปลกหน้าเชื่อภายในไม่กี่วินาทีทั้งที่ทุกวันนี้คนขอเงินหน้าร้านโดนไล่กันเป็นปกติขอไล่ให้เห็นภาพตั้งแต่ต้นทางก่อนนะครับคุณแม่คนนี้ใช้ชื่อว่าหนิงบ้านเดิมอยู่จังหวัดชัยภูมิวันหนึ่งมีงานเรียกให้เข้ามาทำที่เขาใหญ่ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวงานร้านอาหารงานรีสอร์ทงานรับจ้างรายวันเยอะค่าแรงดีกว่าอยู่บ้านตัวคุณแม่เองเนี่ยก็เก็บของพาลูก2 คนขึ้นรถข้ามจังหวัดมาด้วยกันไม่ได้มาเที่ยวมาทำงานมาหาเงินคนอีสานบ้านเราออกจากบ้านแบบนี้กันเป็นล้านคนทุกปีมาถึงปุ๊บก็ลงมือทำงานอยู่กินกันแบบวันต่อวันรอเงินก้อนปลายงวดซึ่งเป็นวิธีจ่ายที่เจอเกลื่อนในงานรับจ้างแถบนั้นทำก่อนจ่ายทีเดียวตอนจบไม่มีสัญญาไม่มีสลิปมีแค่คำพูดกับความไว้ใจแล้วก็ถึงวันที่ต้องได้เงินปรากฏว่าไม่ได้ทักไปก็เงียบโทรไม่ติดตามหาตัวก็ไม่เจอเงินที่ควรจะเป็นค่าน้ำพักน้ำแรงทั้งก้อนหายไปกับตัวเท่าแก่ในกระดาษที่เขียนส่งให้ทางร้านคุณม่าหนิงใช้คำตรงๆว่าถูกยักยอกค่าแรงหนีไปหมดโอ้โหคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะอยู่ต่างถิ่นไม่มีญาติไม่มีบ้านของตัวเองในกระเป๋าไม่เหลือสักบาทแล้วมีเด็ก2 คนที่ต้องกินข้าวเย็นวันนั้นให้ได้นี่คือสภาพที่พาให้คนคนหนึ่งต้องเดินเข้าร้านอาหารที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทีนี้จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องมันไม่ได้อยู่ตอนที่ไม่ได้เงินนะฮะมันอยู่ตรงที่ว่าคุณแม่หนิงมีความบกพร่องทางด้านการได้ยินพูดไม่ชัดสื่อสารด้วยเสียงกับคนทั่วไปแทบไม่ได้คือต้องเข้าใจก่อนว่าคนหูดีที่โดนเบี้ยวค่าแรงอย่างน้อยยังเถียงได้ยังต่อว่าได้ยังโทรไปด่าได้ยังเดินไปหาผู้ใหญ่บ้านไปโรงพักไปเล่าให้เจ้าหน้าที่แรงงานฟังเป็นเรื่องเป็นราวได้แต่คนหูหนวกเนี่ยทุกด่านที่ว่ามาต้องผ่านตัวหนังสือหมดทุกครั้งที่จะอธิบายอะไรสักอย่างต้องหยิบกระดาษต้องหาปากกาต้องรอให้อีกฝ่ายมีเวลาอ่านปากกากับกระดาษแผ่นนั้นเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่ของใช้มันคือปากของแม่คนหนึ่งที่ไม่มีเสียงส่วนในจ้างทางฝั่งของตัวคุณแม่หนิงเรียกแค่คำว่าเท่าแก่ไม่มีการเปิดชื่อไม่มีการเปิดหน้าร้านไม่มีเบอร์โทรไม่มีที่อยู่ซึ่งสิ่งนี้มันคือหัวใจของปัญหาเลยนะฮะเพราะการจ้างงานแบบนี้มันออกแบบมาให้ตามตัวไม่ได้ตั้งแต่แรกผมมองอย่างนี้นะกลไกการลอยแพมันทำงานเป็นชั้นแรกคือจ้างแบบไม่มีเอกสารไม่มีสัญญาจ้างไม่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมลูกจ้างจึงพิสูจน์ไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยทำงานให้ใครชั้นที่2คือดึงงวดจ่ายให้ยาวทำไปก่อนเดี๋ยวจ่ายทีเดียวพอถึงวันจ่ายค่อยหายตัวลูกจ้างก็เสียแรงฟรีทั้งก้อนชั้นที่3คือเลือกคนที่ร้องเรียนยากที่สุดมาไว้ในมือคนที่พูดไม่ได้คนที่อ่านเขียนได้ไม่คล่องคนที่ไม่มีเงินค่ารถไปอำเภอคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะความเงียบของลูกจ้างมันกลายเป็นต้นทุนที่นายจ้างประหยัดได้จริงๆต้องติดเบรกไว้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าตัวเท่าแก่รายนี้ยังไม่มีใครระบุตัวได้แต่ถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่เขียนไว้ในกระดาษจริงอันนี้มันเข้าข่ายผิดกฎหมายเต็มๆพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี 2541 เขาเขียนไว้ชัดว่านายจ้างที่ไม่จ่ายค่าจ้างมีโทษจำคุกไม่เกิน6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วยังมีดอกเบี้ยผิดนัดอีก 15% ต่อปีถ้าจงใจไม่จ่ายโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรยังต้องเสียเงินเพิ่มอีก 15% ของยอดที่ค้างทุกๆ 7 วันจนกว่าจะจ่ายครบเห็นตัวเลขนี้แล้วรู้สึกยังไงครับกฎหมายเขาแรงกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดเยอะเลยส่วนวิธีใช้สิทธิ์ก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่กลัวกันเดินเข้าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยื่นคำร้องแบบที่เรียกกันว่าคร7พนักงานตรวจแรงงานต้องสอบสวนและมีคำสั่งภายใน60 วันหรือถ้าไปเองไม่ไหวโทรสายด่วน1506กด3ก็ได้ฝั่งสวัสดิการสังคมก็มีสายด่วน1300ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ช่วยเรื่องเงินสงเคราะห์ฉุกเฉินและช่วยหาล่ามภาษามือให้ได้ด้วยแต่คุณผู้ชมลองคิดตามนะทั้งหมดที่ผมเพิ่งพูดมาเนี่ยมันตั้งอยู่บนเงื่อนไขว่าคนคนนั้นต้อง 1. รู้ว่ามีสิทธิ์ 2. สื่อสารกับเจ้าหน้าที่ได้และ 3. มีค่ารถไปถึงที่ทำการคุณแม่หนิงในวันนั้นไม่มีสักข้อในกระเป๋าไม่มีเงินเลยสักบาท
เอาล่ะมาถึงจุดที่ผมว่าลึกที่สุดของเรื่องนี้ครับในกระดาษแผ่นเดียวกันนั้นนอกจากบอกว่าไม่มีเงินและขอข้าวยังเขียนบอกด้วยว่าคืนนี้จะไปขอนอนกับเพื่อนร่วมงานที่หนองสาหร่าย1 คืนแล้วพรุ่งนี้จะกลับชัยภูมิฟังผ่านๆเหมือนไม่จำเป็นต้องบอกร้านอาหารเลยด้วยซ้ำแต่ประโยคนี้ต่างหากที่เป็นตัวเปลี่ยนทุกอย่างหนองสาหร่ายเป็นตำบลในอำเภอปากช่องอยู่ริมถนนมิตรภาพเป็นย่านที่มีคนทำงานภาคบริการอยู่หนาแน่นการที่มีเพื่อนร่วมงานอยู่ตรงนั้นมันสอดคล้องกับเรื่องเล่าทั้งหมดพอดีรวมความแล้วสิ่งที่คุณแม่หนิงยื่นให้ทางร้านมันไม่ใช่คำขอทานมันคือแผนเอาตัวรอดที่คิดมาจบแล้วทั้งกระบวนการคืนนี้นอนที่ไหนรู้แล้วพรุ่งนี้ไปทางไหนรู้แล้วปลายทางอยู่ที่ไหนรู้แล้วตัวเองเหลือรูโหว่อยู่จุดเดียวคือข้าวมื้อเดียวของลูกแค่นั้นจริงๆแล้วทำไมเจ้าของร้านถึงไม่ซักไซส์ผมว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่นะฮะคนที่ตั้งใจมาหลอกมักจะขออะไรที่แปลงเป็นเงินได้ง่ายขอค่ารถขอเงินสดขอโอนแล้วเรื่องที่เล่าจะคลุมเครือไม่มีชื่อสถานที่ไม่มีวันเวลาแต่กระดาษแผ่นนี้ขอของที่กินได้อย่างเดียวระบุพื้นที่ชัดระบุจำนวนคนชัดระบุกรอบเวลาชัดแถมยังบอกล่วงแล่ว่าจะไม่กลับมารบกวนอีกเพราะพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วคนขอที่วางเงื่อนไขให้ตัวเองแคบขนาดนี้มันอ่านออกตั้งแต่บรรทัดแรกว่าไม่ได้มาหาผลประโยชน์ทางฝั่งของตัวเจ้าของร้านเองเล่าไว้ในคลิปว่าพออ่านใจความในกระดาษจบก็รู้สึกสงสารจับใจเลยตอบตกลงบอกให้นั่งรอข้าวสักครู่แล้วก็บอกด้วยว่าตลอดเวลาที่นั่งรอคุณแม่หนิงร้องไห้ไม่หยุดเลยจุดที่คนดูสะเทือนที่สุดคือ2 อย่างที่เกิดขึ้นในครัววันนั้นอย่างแรกคือลูกสาวของเจ้าของร้านยืนกอดเสาร้านร้องไห้ไม่ได้พูดอะไรสักคำแค่ยืนดูแล้วก็ร้องอย่างที่2คือสิ่งที่ยื่นออกไปมันไม่ใช่ข้าวสารตามที่ขอแต่เป็นข้าวกล่องปรุงสุกร้อนๆ3 กล่องพร้อมน้ำดื่มการเปลี่ยนตรงนี้มีความหมายมากกว่าที่เห็นนะครับข้าวสารมันคือของที่ต้องเอากลับไปหุงต้องมีหม้อมีเตามีน้ำมีที่ทางแต่คนที่กำลังจะไปนอนบ้านคนอื่น1 คืนแล้วขึ้นรถกลับต่างจังหวัดจะเอาหม้อที่ไหนหุงทางร้านอ่านสถานการณ์ขาดตั้งแต่ตรงนั้นแล้วว่าสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการจริงๆไม่ใช่วัตถุดิบแต่คือมื้ออาหารที่เปิดฝาแล้วกินได้ทันทีนับดูแล้วก็คือทางร้านให้มากกว่าที่ขอแต่ให้ในแบบที่ไม่ทำให้คนรับต้องรู้สึกว่าถูกสงเคราะห์ให้เป็นข้าว3 กล่องเท่ากับจำนวนคน3 แม่ลูกพอดีไม่มากไม่น้อยส่วนน้ำตาของลูกสาวเจ้าของร้านอันนั้นผมว่าเป็นปฏิกิริยาที่ตรงไปตรงมาที่สุดของมนุษย์คนหนึ่งเด็กที่โตมาในร้านอาหารเห็นข้าวเห็นของกินทุกวันจนเป็นเรื่องธรรมดาแล้ววันหนึ่งมีคนเดินเข้ามาบอกว่าไม่มีข้าวจะให้ลูกกินระยะห่างระหว่าง2 โลกที่ว่ามันอยู่ห่างกันแค่เคาน์เตอร์เดียวเห็นแบบนั้นแล้วมันสะเทือนถึงข้างในจริงๆก่อนจะไปช่วงสุดท้ายผมอยากให้ฟังตัวเลขชุดหนึ่งกันสักหน่อยเพราะมันจะเปลี่ยนเรื่องนี้จากเรื่องของคนคนเดียวให้กลายเป็นเรื่องของคนอีกหลายล้านข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติชี้ว่าคนทำงานในบ้านเราเกือบ30 ล้านคนเป็นแรงงานนอกระบบเกือบ21 ล้านคนหรือเกินครึ่งของคนทำงานทั้งประเทศแปลว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีสัญญาจ้างไม่มีประกันสังคมโดนเบี้ยวเมื่อไหร่ก็ไม่มีตะข่ายรองรับและภาคที่มีสัดส่วนแรงงานนอกระบบสูงที่สุดของประเทศคืออีสานเกือบ 75% ซึ่งก็คือบ้านเกิดของคุณแม่หนิงและพื้นที่ที่เกิดเรื่องนั่นแหละแล้วในบรรดาคนที่บอกว่ามีปัญหาจากการทำงานเกือบครึ่งตอบตรงกันว่าปัญหาคือเรื่องค่าตอบแทนมาเป็นอันดับ1ทับลงไปอีกชั้นคือเรื่องความพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมบอกชี้ว่าคนพิการในต่างประเทศมักจะไม่มีงานทำมากกว่าคนปกติถึง2 เท่าระบุว่าคนพิการที่มีบัตรทั่วประเทศมี 2,200,000 กว่าคนในจำนวนคนพิการวัยทำงานราว 800,000 คนมีงานทำจริงแค่ประมาณ1 ใน 4ส่วนคนพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมายเป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากเป็นอันดับ2ของประเทศพูดง่ายๆก็คือคนกลุ่มนี้หางานยากอยู่แล้วพอมีคนยื่นงานให้ต่อให้เงื่อนไขหลวมแค่ไหนก็ต้องรับไว้ก่อนเพราะโอกาสหน้าไม่รู้จะมาเมื่อไหร่แล้วอันที่ผมว่าน่าตกใจที่สุดคือเรื่องล่ามภาษามือข้อมูลจากทางกระทรวงเองระบุว่าจากที่เคยจดแจ้งไว้หลายร้อยคนตอนนี้เหลือล่ามภาษามือที่ขึ้นทะเบียนอยู่แค่ราว170 กว่าคนทั้งประเทศแถมกระจุกอยู่ในกรุงเทพกับปริมณฑลเป็นหลักและมีอีก36 จังหวัดที่ไม่มีล่ามภาษามือเลยแม้แต่คนเดียว36 จังหวัดนะครับ36คุณผู้ชมลองเชื่อมภาพดูนะฮะคนหูหนวกโดนโกงค่าแรงในต่างจังหวัดอย่างไปร้องเรียนแต่ในจังหวัดนั้นอาจไม่มีล่ามให้เลยสักคนกฎหมายเขียนสวยแค่ไหนถ้าเดินไปถึงโต๊ะเจ้าหน้าที่แล้วคุยกันไม่รู้เรื่องสิทธิ์ที่มีอยู่บนกระดาษมันก็ใช้ไม่ได้จริงนี่คือช่องโหว่ที่ทำให้การลอยแพคนกลุ่มนี้มีต้นทุนต่ำมากสำหรับคนที่คิดจะทำ
เท่าที่ดูนะครับถ้าจะปิดช่องนี้จริงๆมันไม่ได้แก้ด้วยการรอให้คนใจดีมาแจกข้าวเป็นรายๆไปมันต้องแก้ที่การผลิตล่ามภาษามือให้พอและแก้ที่การบังคับใช้กฎหมายจ้างงานคนพิการให้เข้มขึ้นเพราะกฎหมายเขาเขียนไว้แล้วว่าที่ทำงานที่มีลูกจ้างครบ100 คนต้องรับคนพิการเข้าทำงาน1 คนไม่รับก็ต้องส่งเงินเข้ากองทุนแต่เอาเข้าจริงคนพิการจำนวนมากก็ยังไปจบที่งานรับจ้างรายวันแบบไม่มีสัญญาอยู่ดีเหมือนที่เกิดกับแม่ลูก3 คนนี้ที่ผมอยากฝากไว้จริงๆคือตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยว่าตัวคุณแม่หนิงกับลูกทั้งสองกลับถึงชัยภูมิเรียบร้อยดีไหมและเงินค่าแรงก้อนที่หายไปนั้นได้คืนหรือยังทางร้านเองบอกว่าปกติทำข้าวแจกคนเดินทางลำบากอยู่แล้วถ้าเจอกันอีกจะขอช่องทางติดต่อเก็บไว้ให้เรื่องนี้จะจบสวยจริงหรือจบแค่ในคลิปมีตัวชี้วัดอยู่อย่างเดียวครับคือถ้าวันหนึ่งมีคำสั่งจากพนักงานตรวจแรงงานออกมาให้เท่าแก่รายนั้นจ่ายเงินคืนนั่นแปลว่าระบบยังทำงานแต่ถ้าสุดท้ายสิ่งเดียวที่แม่ลูก3 คนได้จากการทำงานทั้งก้อนคือข้าว3 กล่องจากคนแปลกหน้าที่ไม่เกี่ยวอะไรเลยคำตอบเรื่องช่องโหว่ในบ้านเรามันก็ชัดอยู่ในตัวมันเองแล้ว